ตอนนี้ผมก็อยู่ในสุสานของมะนิลานะครับและทุกที่นะครับในฟิลิปปินส์นี่เราจะเห็นแป้นบาสเกตบอลนะครับทุกที่เลยดูแม้แต่ในสุสานนะครับนี่ตรงนี้ก็ยังมีนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสุสานของท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าทำไมผมถึงอยากมาในสุสานนี้นะครับจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยข้างในนี้มันดูไม่เหมือนสุสานเลยมันดูเหมือนหมู่บ้านมากกว่านะดูดิเนี่ยแต่จริงๆมันคือสุสานทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็สุสานทั้งนั้นเลยนะครับแต่มันฟีลเหมือนเดินอยู่ในหมู่บ้านอ่ะโอ้โหเป็นสุสานที่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีความน่ากลัวไม่มีความเป็นสุสานหลงเหลืออยู่เลยนะครับโอ้โหนี่ดูสิอันนี้ก็สุสานนะครับแต่ก็ยังมีร้านมาเปิดอยู่ด้านหน้าสุสานด้วยอ๋อเห็นไหมแป้นบาสเกตบอลนี่จะมีอยู่ทุกที่โอ้โหสุสานที่นี่นะครับมันมีชาวบ้านที่เขาไม่มีถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับเขาก็เลยต้องมาหาถิ่นที่อยู่เนี่ยมาสร้างเป็นบ้านของตัวเองตามในสุสานนี้นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ค่อนข้างคนทั่วมะนิลาเนี่ยเขาจะรู้กันว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่รวมกลุ่มคนไร้บ้านเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้มีที่อยู่อาศัยนะครับนี่ดูสิเนี่ยอันนี้ก็เป็นบ้านเขานะเฮ้ยมันจะพูดยังไงมันไม่ใช่บ้านเขาอะแต่คือเขายึดหลุมศพไปทำเป็นบ้านอะแล้วลองดูนะครับว่าหลุมศพแต่ละจุดเนี่ยก็เป็นหลุมศพที่ดูดีมากแล้วดูสิเนี่ยอย่างอันนี้นะครับก็โอ้โหด้านในดูดีแต่ว่านี่เขาล็อกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาแย่งเข้าไปอยู่นะนี่ถ้าพูดตรงๆคือมันก็เหมือนแบบเป็นบ้านเล็กๆอ่ะถึงว่าทำไมคนที่นี่เขาถึงอยู่ได้เนี่ยเห็นปะด้านนี้ก็เหมือนกันด้านขวาผมเนี่ยก็คือโดนคนยึดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมหลุมศพของเพื่อนของไม่ใช่เพื่อนจะไปเยี่ยมหลุมศพของแม่เพื่อนนะครับเขาก็ฝังไว้ที่นี่เหมือนกันแล้วดูสิว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นเหมือนหมู่บ้านอ่ะมันไม่ได้เหมือนหลุมศพเลยเห็นปะเด็กๆเขาก็ยังไปเล่นไปเดินเหยียบหลุมศพอีกอ่ะดูดิเนี่ยมีของขายด้วยนะครับลองดูนะว่ามันเหมือนหลุมศพตรงไหนอ่ะแต่ว่าที่นี่เขาก็จะมีป้ายบอกนะว่าตรงนี้ซอยไหนตรงนี้ซอยไหนเพื่อที่จะให้ญาติเนี่ยจำได้ว่าบ้านของพ่อแม่ตัวเองหรือว่าของญาติตัวเองหลุมของญาติตัวเองเนี่ยอยู่แถวไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับเขาขายของกันอยู่หน้าหลุมเลยดูสิ This one. Sawadika, Thailand. Halo. โอ้โหเขาก็ตั้งร้านกันอยู่ด้านหน้าเลยนะ Ito po. Ikaw. Ting lah. Ear is this. Pig Oh ear. big ear Yeah. big ears you want big ears This is chicken neck. no I want pork This one. เห็นไหมครับว่ามันเป็นหมู่บ้านไปแล้วนะที่นี่มันไม่ใช่สุสานแล้วนะครับตรงนี้โอ้โห Friend, yes you see uling. Uling. oh why you grew like that They're drunk. They're drunk. They're drinking beer. โอ้ลาเซ้งกับปะ Let's go. Yeah. ลาเซ้ง Yeah. อ๋อ Laseng. ลาเซ้งดาลากา Lasing talaga. Magkano to? 1,700. อ่า no 30. ลาเซ้ง Lasing. Thailand Thailand. yes สวัสดีครับ Sawadika. นี่ดูสิเขาก็ยังมาเมากันในสุสานเลยนะครับ Sawadika. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Cup of crab. ได้แล้วครับ เป็นสตรีทฟู้ดมื้อแรกในสุสานของผมนะครับ Kasi ano kami, mga Thailanders kami dito. Bino! อ้าว Vinegar. Oh, tingnan mo naman yung mga... I already bite Oh, todo na kami. Look at him. Takin, papayta ka. He's a ghost โอ้โห เราควรจะมา Kissed by a girl. ขำอะไรแบบนี้ในสุสานไหมเนี่ย ผมก็รู้สึกแบบไม่เป็นที่เคารพของคนผู้เสียชีวิตนะครับ เห็นไหมเสื้อผ้าเขาก็ยังเอามาตาก 20 years. Dito ka Oh. na talaga, Jit. 20 years คุณป้าอยู่ตรงนี้มา 20 ปีนะครับ Lumipat lang ako dito. Same place for 20 years here No, somewhere there at the far side. Okay and how long for this one Dito po, gano'n ako nakakatagal dito? Ito, mga ano na mga isang taon na yun. 1 year. อืม This ตรงนี้นะครับ คุณป้าเขาก็อยู่ในที่ตรงเนี้ยอยู่คู่กับหลุมศพเนี้ยมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าสามารถอยู่ได้นะ เพราะว่าครอบครัวเขาอนุญาตให้คุณป้าอยู่ แต่ว่าคุณป้าก็ทำงานเป็นคนเก็บของเก่า เก็บขยะแล้วก็เอาไปขายนะครับ พอเวลาช่วงที่จะมีงานประจำปีที่เขาจะมาเยี่ยมหลุมศพเนี่ยคุณป้าก็จะรับทำความสะอาดด้วยก็จะได้ประมาณปีละ 7,000 เปโซหรือประมาณ 5,000 บาทต่อปีนะครับ โอ้โหทำเป็นร้านไอติมยังมีเลย Gano'n ka nakatagal dito? Ako, matagal na. 20 years. Ay talaga. Oh 20 years No, not. More than 20 years. อ๋อ แต่ว่าตรงนี้นะครับ คุณป้าเขาอยู่เป็นหลุมศพของญาติเขาเองนะตรงนี้ เห็นไหมด้านหลังนู้นก็จะมีเป็นโรงนะครับเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่ของญาติคุณป้าเขานะ Patay namin. But you came here only for selling this and then you go back home No, it's, I stay here. Oh you sleep here there. oh and how I'm about selling the flower. อ๋อ อ๋อ คุณป้าเขาขายดอกไม้ You have other ด้วย businesses, and how Because can I'm only one. I'm alone. You're alone, okay. How about I your have your sons and children daughters? 4. where are they? I give them the money sometimes. Mm. If I have some Where are they? my earn money, huh? Where are your children? The outside. Outside, not here inside the cemetery. and how can you get like electricity They're paying for at Meralco, I their pay electric Meralco. company. oh It's okay being paid by the electric how much for 1 month I have a meter so that 30,000 wow Then monthly, how much? monthly. 30,000. monthly Boy, too Ay, much. hindi. Meron Yes. akong ano eh. Submeter. โอ้ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าค่าไฟเนี่ยเดือนละประมาณ 600 บาท พวกผมก็ถามว่าแล้วทำไมแพงจังคุณป้าบอกว่าหลายๆหลังที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็แชร์กัน I made the flower like that, like this. She made the flower. โอ้ How much is that? 200. 100. Beautiful, right? Can I buy that for your mom Sure, thank okay you. He will buy. He will buy. For my But mother. Your mother? Mother and father. อันนี้ก็เป็นน้ำจากบ่อบาดาลนะครับ ที่เขา Huwag niyo na pong balik, Nay. เขาไปขุดกันมาใช้นะ Pag ako beautiful Beautiful. real flower Real flowers. Yes, of course. oh I thought it's We don't, fake they oh don't yeah sell fake flowers here. It's all original. Nice. It's all fresh. nice yes And it's for only 200 pesos. Just อืม very อันนี้ affordable. Yeah. ประมาณ100นะแล้วเป็นดอกไม้จริงนะเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าเป็นดอกไม้ปลอม โอ้โห lovely this one Thank you. How young I'm are you? 65. 65. I'm 65 years old. you still look young yes I'm like 50 Ah. Thank you. yes I always smiling. ah that's Even why it's not to earn money. that's why you wonderful happy okay thank With you my family. Thank you po, Nay. Thank you, Ray. okay bye bye Bye-bye, sir. เมื่อกี้ผมก็ยังพูดไม่จบนะครับ คือจะบอกว่าคุณป้าเขาทำเป็นธุรกิจในการแจกจ่ายไฟ เขาไปขอไฟมาจากรัฐใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็ไปเอาไฟเนี่ยแจกตามบ้านคนที่เขาอยู่ข้างในเนี้ยแล้วสุดท้ายก็คุณป้าเขาก็จะเก็บ
ค่าไฟ มันก็คล้ายๆกับเราใช้ไฟจากหอพัก มันก็จะแพงกว่าเราจ่ายตรงใช่ปะเนี่ยคุณป้าก็ทำธุรกิจแบบนั้นคล้ายๆกันเลยครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะล็อกนะครับเนี่ยถ้าเกิดจะเรียกว่าไงดีหลุมไหมถ้าหลุมไหนที่ไม่ได้ล็อกนะครับ ก็จะมีคนเข้าไปอาศัยอยู่นี่เห็นปะอันนี้เขาก็ทำเป็นร้านอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โหมันเหมือนหมู่บ้านจริงๆนะเนี่ยมันไม่เหมือนกับผมเดินอยู่ในหลุมศพเลยรถนี่ก็เป็นรถสำหรับการใช้บริการนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปตามหลุมของญาติๆเพราะว่ามันไกลเข้ามาแล้วไม่มีความรู้สึกแบบกลัวเลยอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนหมู่บ้านจริงๆครับตอนนี้เข้าไปหลุมโอ้โหมีของเล่นเด็กด้วยนะขอไปหน่อยนะครับคนน่าจะเยอะนะครับแล้วเป็นสุสานที่ใหญ่มากใหญ่จนแบบต้องมีรถรับส่งอ่ะนี่เห็นไหมคุณยายเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับการเป็นอยู่ของพวกเขาที่นี่ก็เหมือนแบบอยู่กันเหมือนอยู่ในบ้านปกติดูคนที่นี่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่กับสุสานเลยไปไหว้หลุมศพพ่อแม่เพื่อนหน่อยนะครับ Here Yeah. Okay Here. Wow beautiful This is my father. Okay This is my mother. Rodrigo Angeles, Carolina Angeles. Okay This is my uncle, and this one, Wow so many my grandfather, my cousin, my uncle, my niece, my uncle, my grandmother. Wow more than 10 Because it's just bones. This Oh The new okay. ones are full casket, and the other one is when it's old. Especially this, for example, 2003. That was 22 years ago. My father died 22 years. It's just bone inside of it. และในหลุมนี้นะครับก็มีทั้งญาติพ่อแม่พี่น้องเยอะแยะไปหมดเลยแต่ผมก็ได้ถามเขาว่าแล้วที่เป็นเนี่ยเป็นเหมือนโลงแบบเนี้ยคือจริงๆแล้วข้างในเขาบรรจุร่างพอเหรอเขาบอกว่าจริงๆก็คือการที่เขาจะเอาศพใหม่มาฝังเนี่ยมันก็ใช้เวลานานนะเนาะพอเขาลื้อออกมาอีกทีศพนั้นก็จะเหลือแต่เขาเรียกว่าอะไรเศษซากเศษกระดูกไปแล้วครับเพราะว่ามันย่อยสลายไปหมดแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาพวกเศษกระดูกนะครับมาไว้ข้างๆแล้วอย่างโรงเนี้ยเพิ่งฝังไปเมื่อปี 2021 นะครับตอนนี้ปี 2026 ก็ 5 ปีแล้วกว่าจะเปิดมาอีกทีก็คงเหลือแต่กระดูกแล้วก็จะเอาร่างใหม่มาฝังคือ1หลุมเนี่ยโอ้โหน่าจะอยู่ได้แบบ20 30 40 คนเลยนะครับเพราะว่ามันย่อยสลายไปแล้วแล้วลองดูนะครับว่ามันกว้างขนาดไหนเนี่ยผมมองไปตรงไหนก็มีแต่แบบโอ้โหหลุมศพทั้งนั้นเลยนะครับแล้วสุสานเนี่ยเป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศฟิลิปปินส์ด้วยนะถ้าผมจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับนึกถึงสนามฟุตบอล1สนามนะครับตรงนี้ก็มีความกว้างเท่ากับเอาสนามฟุตบอลทั้ง75สนามมาวางรวมกันนะครับคิดดูแล้วกันว่ามันกว้างขนาดไหนประเทศนี้ก็มีอะไรที่ทำให้ผมอึ้งแล้วก็อ้าปากค้างได้ในเวลาเดียวกันหลายๆเรื่องเลยนะครับ We will spread the flowers โอเค because they will sell it. อ๋อโอเค Okay, get อันนี้ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราจะต้องเอาดอกไม้เนี่ยเด็ดใบเด็ดดอกมานะครับ เพื่อที่ป้องกันคนในนี้เนี่ยเขาจะเอาไปขายอีกอ๋อ you're right so if you just leave it they will sell it Yeah. outside. ผมถามเพื่อนว่าจำทางได้ยังไงเนี่ยผมยังจำไม่ได้เลยเขาบอกว่า Let's try here. เขาต้องใช้เวลาจำอ่ะ Those dogs. เป็นปีอ้าวคุณป้าไล่นะครับคุณป้าที่พักอยู่ที่นี่เขาบอกว่าให้เดินออกไปเลยหมาเห่าเอาสรุปใครเป็นเจ้าของกันแน่นะที่นี่ลองดูสุสานหลุมนี้นะครับโหเฮ้ยมันเป็นเหมือนบ้านเลยอะเนี่ยดูดิด้านในก็ทำอย่างดีเลยมีบันไดด้วยนะ
ดูสิ โอ้โห สุสานทำดีมากขนาดนี้เลยเหรอ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม มีชั้นสองด้วย โอ้โห ก็แล้วแต่ปัจจัยของแต่ละครอบครัวเนาะ นี่เห็นไหมจริงๆมันเป็นบ้านได้นะเนาะ คนเขาก็เลยมาอาศัยอยู่กันอะอันนี้ก็มีทั้งทีวีอยู่ด้านในด้วยนะเนี่ย ดูสิ มีทีวี มีม่านด้วย โอ้โหทำอย่างดีเลย สรุปใครเป็นเจ้าของเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สรุปคนที่มาเยี่ยมครอบครัวเนี่ย ต้องเกรงใจคนที่อาศัยอยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ มันพูดลำบากอะแล้วสรุปใครเป็นเจ้าของ โอ้โห ดูหลังนี้นะครับ เนี่ย ดูสิ มีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้นด้วยอะเนี่ย โอ้โห อันนี้คือ And the หลุม dog. ศพนะครับ แล้วมีหมาอยู่ด้านในด้วย เฮ้ย นี่มันเป็นบ้านเลยอะบอกตรงๆเลยผมทึ่งกับการที่เขาสร้างหลุมศพที่นี่นะครับ เพราะมันดูแบบเหมือนเป็นการที่เขาทำความเคารพกับครอบครัวเนาะ เนี่ยแล้วผมได้ยินเหมือนเสียงคนร้องคาราโอเกะด้วยนะครับ ข้างในนี้ นี่ Another house here. ว้าว โอ้โห ดูหลังนี้ ดูสิ อันนี้คือหลุมศพนะครับ There are saints. There are images of saints inside of Jesus Christ. this one right โอ้โห โอ้โห มีรูปปั้นพระเยซูด้วยอ่ะคุณแม่มารีนะโอ้ว้าว must be very wealthy Yeah, very wealthy. เขาเพิ่งเสียด้วยนะครับ ประมาณ 5 ปี ดูดิ It's big. yeah he passed away on 2020 25 years ago. yes เหตุผลที่เขาทำแบบบ้านใหญ่ๆ เป็นแบบหลุมศพเป็นบ้านเนี่ย เพราะว่ามีความหมายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องมารวมญาติกันในช่วงวันที่ครบรอบคือเขาสร้างไว้ แล้วพอญาติมาทุกคนก็จะมานอนที่นี่นะครับ ก็เหมือนกับประหยัดค่าโรงแรมไปในตัว แต่ก็ต้องมีเงินพอสมควรนะ ที่จะสร้างอะไรแบบนี้ได้เนี่ยโอ้โหแต่นี่คือเป็นหลุมแรกเลยนะครับ ที่ผมเห็นว่าโอ้โหทำดีมากอะดูดิ แต่ว่าก็ต้องเสียค่าไฟนะ เพราะว่าเห็นไหมไฟมันต้องเปิดตลอดเวลาเลย เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาคือโคตรชิลเลย คือเขาร้องเพลงกันตรงหน้าหลุมศพกันเลยนะครับ ร้องคาราโอเกะเนี่ยได้ยินเสียงปะน่าจะได้ยินอยู่นะ หลังรถดับเพลิงเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายนี่แล้วดูดิเห็นปะอันนี้มีพื้นที่เลยนะเนี่ยดูดิเป็นบ้านได้เลยอะโอ้โหพื้นที่ก็กว้างอยู่เป็นบ้านได้จริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหงบแต่ละหลังนี่บอกเลยว่าผมอึ้งจริงๆเนี่ยอันนี้เขาก็เอาเสื้อผ้ามาตากนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ล็อกเนี่ยเป็นคนที่เป็นเจ้าของหลุมหรือว่าเป็นคนที่อยู่ที่นี่แล้วเอากุญแจมาล็อกเพื่อไม่ให้คนอื่นมาแย่งเห็นไหมตากกางเกงในกันตรงนี้เลยนะโอ้โหกลายเป็นที่ตากผ้าไปแล้ว 50. You want halo-halo dessert? Mixed Yeah, fruits with okay. ice and milk. โอเค Black. โอ้นี่ก็เป็นสตรีทฟู้ดกลางหลุมนะครับเห็นไหมนี่เห็นปะมีรถจิ๊ปนี่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นวินจิ๊ปนี่ด้วย มีทุกอย่างเลยนะเนี่ยในสุสานเนี้ย She lives here since birth. โอ้ Yeah. It's their Wow. house. That one? That one, yeah. อ๋อ Thailand, Thai. สวัสดีครับ มาบูไฮ So, ilan taon ka na? 26. 26. Oh. So, since birth, that's 15 years or 26 years. Bilis lang. Bantayan mo muna. สตรีทฟู้ดนะครับ อ๋ออ้าวเขาพาไปดูที่อยู่เขาด้วยนะครับ ที่อยู่ของแม่ค้านะครับ คนนี้เนี่ยเขาอยู่มาตั้งแต่เกิดนะเขาอายุ 26 นะครับ แล้วเขาก็อยู่มา โอ้โห โอเค sleeping โอเค
เขาพามาดูนิดนึงนะเพราะว่ามีคนนอนอยู่ในบ้านเขานะครับเอ้ยจะพูดว่าบ้านหรือว่าจะพูดว่าหลุมหรืออะไรดีแต่ข้างในก็ดูท่าจะร้อนนะเพราะเห็นยังมีคนพัดอยู่เลยอ่ะอันนี้ก็เจออีก1 คนแล้วนะครับ ที่เขาจะพาไปดูว่าเขาอยู่ยังไงนะอันนี้เขาก็เป็นเจ้าของร้านขายของนะครับ แต่ลองดูแล้วกันว่าเขาอยู่กันกี่คนเยอะไหม โอ้ว้าว อ๋อ good afternoon Paul The electricity from 6 p.m. to 6 a.m. only during sleep. electric Yeah, 6 p.m. to 6 a.m. only. oh okay 6 p.m. oh okay oh so now no you have to No electricity. use oh okay wow They sleep here, the clothes. Where's the, nasa po yung grave? Ito? Ito yung patay. grave here Yung dalawa. Just two, อ๋อ dalawa lang. ตรงนี้คืออันนี้คือโรงนะครับ There's another one อ๋อ underneath. really อ๋อด้านล่างนี่ก็มีโรงนะครับ and how many people live here Ano po? Wala pa. Anim. Anim. 6. 6 Awa. โอ้ 6 people Awa. ตรงนี้เขาอยู่กัน 6 คนนะครับ อยู่ 6 คน Invite na po ba kayo sa New Life? 6 คนแล้วก็มีเด็กด้วย Church, hindi pa kayo โอ้โห invite? แต่คือไฟเนี่ยมันจะติดแค่ช่วง6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่มีไฟนะครับ ก็ร้อนมาก แค่ผมยืนอยู่นี่ยังรู้สึกว่าโอ้โห ร้อนเลย Masaya. She was here in the cemetery when she was 12 years old. But Huh? in this 12? Place, yeah, but in this 12 place, years old But in this house, it's 10 years ago. so you have to ask like permission of the owner of the grave and then you take care of them okay and how can they get like a water for wash clothes Ano daw tubig? Bumibili kami pag container. They'll buy a water container. อ๋อ They'll buy per container. ตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เขาจะใช้แบบใช้บำรุงรักษาหลุมศพที่เขาพักที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาได้รับอนุญาตจากเจ้าของหลุมนะก่อนที่เขาจะเข้ามาอยู่อ๋ออันนี้นะครับก็เป็นน้ำเขาต้องไปซื้อนะซื้อเสร็จแล้วก็เอามาใช้งานภายในหลุมนะครับเพราะว่าข้างในมันไม่ได้มีน้ำทุกหลังนะแล้วก็แกลลอนเนี้ยแกลลอนละประมาณ1.50 บาทนะครับในการซื้อเขาก็เห็นไหมทำอาหารกันที่นี่หมดเลยมีเตาถ่านด้วยนะเนี่ย When you light up, เมื่อกี้ผมก็ได้แวะคุยกับบาทหลวงด้านในนะครับเขาบอกว่าด้านในสุสานนั้นมีคนไร้บ้านนะครับ อาศัยอยู่ประมาณ 30,000 คนโหเยอะมากอะทำไมเยอะขนาดนั้น30,000 คนนี่เป็นเมืองย่อมๆได้เลยนะผมเนี่ยตกใจกับยอดตัวเลขมาก แต่ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเห็นได้ยากนะครับ แต่มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรไหมแต่สำหรับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมมีญาติมีเท่ากระดูกหรือว่ามีหลุมของญาติของพ่อแม่ตัวเองอยู่ที่นั่นผมก็คงไม่อยากให้ใครเข้ามาอยู่หรือว่ามาใช้ชีวิตในหลุมของพ่อแม่ผมนะแต่ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าที่นี่ประชากรเขาค่อนข้างเยอะทำให้คนท้องถิ่นเนี่ยไม่ค่อยมีงานมีการแล้วก็เลยไม่มีที่อยู่นะครับเขาทางรัฐบาลเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้ ก็เลยต้องปล่อยปละละเลยให้มันเป็นแบบนี้